สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพบกับทอยแฮปสตอรี่ วันนี้นะครับเรามี ลูกปี มารีวิว เดี๋ยวน้องมี่กับพี่ดอยจะ เตอร์แกนโคแต่ว่า1,000ใครที่ดูคลิปของเล่น100 บาทนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ดูเป็นพันเลยค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะยอดวิว 5,004 แล้วใช่ไหมครับโอ้โหขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ แล้วถ้าทุกคนนะคะ กดติดตามเราเยอะเราจะไปดูนะคะ แล้วเราจะดูจุกสิเอาให้จุกหลุดเลยแล้วเราก็จะไปซื้อของอะไรทำอะไรมาแจกนะคะ ถ้าใครกดติดตามแล้วกดกระดิ่งอะค่ะ ครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ครบ 1,000 คนนะคะ เราจะไปแจกของค่ะ โอเคได้ครับ 1,000อะไรของเธอ10,000นี่5,000แล้วจุกเราหลุดเลยนี่ โอเคเดี๋ยวพี่ดอยจะมาโชว์ ทดสอบ เล่นใช่ไหมทดสอบเดี๋ยวเริ่มจากน้องมี่ก่อนน้องมี่สลับลูกบิกก่อนโอ้ ของเธอฝืดอ่ะเธอลูก100 เดียวใช่ไหมใช่ไปเถอะของพี่เป็นไงมีไหมโอ้โหลื่น เดี๋ยว เมื่อกี้ เด็ก พี่หนู ๆสลับ เป็นบ้าน ตั้งโชว์นะครับ ว่ามาจุกวันนี้พี่หนูเป็นบ้านเนาะ เริ่มเมื่อไหร่บอกนะครับ ไอจะกระซิบอะไรอยู่โอเคโทรมา โทรศัพท์ใครคะสั่งอาหารอยู่ พิซซ่าคอมพานี จะเริ่มหรือยังแล้วเดี๋ยวจะจับเวลากัน ว่า ไม่อยากบุกมุ่ง ใช้เวลากี่นาที เดี๋ยวจะมีเวลาจับกันด้วยนะทำชาเลนจ์ว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ ค่ะ อันนี้เริ่มหรือยังครับ ยังไม่เริ่ม เดี๋ยวเริ่มแล้วบอกนะโอเค เดี๋ยวตอนนี้น้องมี่ทำให้โก้2 แบบแล้วเดี๋ยวพี่ทอยจะเป็นคนแก้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลากันเลย ได้เอาทีละลูกก่อนเดี๋ยว อะไร จะ อันนี้ต้องให้จะมีแก้วของมี่ เดี๋ยวมีการเริ่มจับเวลานะครับ เริ่มนะครับน้องมี่กดพี่ทอยเริ่มเต็มตัวนะ1 2 3กดแล้ว ดูนะครับ ว่าจะใช้เวลา เดี๋ยวหนูเป็น กี่วิ กรร นาม ที การผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับคือผมก็ไม่ได้เป็นนักแข่งอะไรนะ ไม่ได้ ก็ ฝึ ไม่ ก ได้ นาน เก่ง แล้ว ข นะครับ นาดนั้น ถ้าจะเสร็จแล้วบอกนะครับ จะได้หยุดเวลา หนูได้เป็นหยุดเวลา ตอนนี้ระยะเวลา 18 วินาที ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะพี่ไม่ได้จับสักพักแล้วนะครับ เมื่อก่อนเล่นบ่อย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นนาน ลืมสูตรหรือเปล่าครับ จะเสร็จแล้วบอกนะครับ จะเสร็จแล้วบอกนะครับ จะได้สยุดเวลา ตอนนี้ เสร็จติ๊กไหม 44 วินาที เสร็จติ๊กไหมขอร้องขอให้ได้เสร็จติ๊กไหม เตรียมตัวนะครับไม่เตรียมตัวนะครับ โอเคมาหน้าค่ะค่ะ เสร็จแล้วบอก เสร็จแล้วบอกนะครับ เสร็จติ๊กไหมเสร็จ แป้งเป็นหมด 1 นาที 2 วินาที ผมทำลายสถิติตัวเองไม่ได้สถิติขอให้ได้เร็วที่สุดของผม เมื่อก่อนเท่าไหร่ครับ 30 วิ 24 30 วิใช่ไหมเมื่อก่อน ไม่ได้เล่นนานไง เอาใหม่ตั้งสติก่อนนะครับระหว่างพักนะครับ ก็ออกกำลังกายปั่นไปก่อน ไปข้างหน้าสิ ออกไปข้างหน้าสิ ทุกคนอาจจะไม่รู้จักผู้ชายคนนี้นะคะเขาเพิ่งมาใหม่นั่นเป็นพนักงานในคลิปเรานะคะ นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเหลือให้ทำความรู้จักนะคะ โอเค คลิปนี้ขอสนุกก่อนนะคะ โอเคบ๊ายบาย อุ้ย แวะเติมพลังแป๊บนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเติมพลังเสร็จก็จะไปเล่นเกม เกมอะไรครับ เราบอกค่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี วัน ค นี้ รับ กำลังจะเรียบร้อยแล้วนะครับ 33 วิเลขหวย เป็นยังไงบ้างครับ ค่ะแกได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆไหมครับ มันตะเคนโกนี้มันสามารถต่อของแอปได้แล้วครับถ้า เหรอ ใคร ค อ รับ ยากซื้อไปซื้อในช้อปปี้เลยครับ เหรอครับ มันจะมาเป็นกล่องหูลูกแมวครับ แล้วมีแอปด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยครับผมแข่งแล้วผมเคยชนะทุกอันเลย เหรอ แล้ว ค ผ รับ มแพ้อยู่แค่คนเดียวก็ชื่อล็อบรถเบิร์ดล็อบรถเบิร์ดครับก็ชื่อล็อบรถเบิร์ดแล้วก็ถ้าใครอยากได้สีพาสเทลแบบนี้นะคะ ค่ะ ชื่อในช้อปปี้เหมือนกันค่ะ เหรอครับ แล้วคือ กี่บาทได้ครับ เขาใช้แกนแบบแกนเขาใช้แกนแต่ผมไม่รู้ว่าแกนอะไ หลักร้อยไหม อันนี้100 กว่าบาทอัน โอ นี้ เค 1,000 กว่าบาท เหรอครับ แพงมากเลย มันจะต่างกันยังไงอ่ะ ที่บ้านผมมีแกน
มัน เหรอ จะ คะ ฝืดกว่า เหรอคะแต่ยังไงก็ทำเหมือนกันได้เหมือนกันใช่ไหม ลูกบิกกันแล้วครับ เล่นเหมือนกันได้ นี่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย ทุกคนสังเกตนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นรูปแมวแต่ของหนูมันไม่มีอะค่ะ เหรอ นี่ คะ เขาก็ทำได้เลยนั่นเดี๋ยวเราทำให้ดู แล้วเดี๋ยวยังไงเผื่อเราได้มารีวิวสินค้าต่อไปนะครับ เนี่ยครับเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยครับเนี่ย โอเคยังไง แต่แค่สีไม่เหมือนกัน โอเคค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปเรานะครับ อย่าลืม ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ โอเค ขอบคุณที่ดูคลิปเราจนจบนะคะ บ๊ายบาย อยากได้ของกดติดตามด้วยนะคะ โอเค สวัสดี เดี๋ยวเรามาดูสวนนัดกงกันต่อนะคะ พอดีเพิ่งตัดหญ้าไปใหม่เป็นยังไง โอเค เรามาต่อนะครับเมื่อกี้ทานข้าวเสร็จแล้วเติมพลัง ทุกคน แล้วก็มาเดินเล่นที่สวนบ้าน ทุ อาก คน กงนะครับ นี่ สนามบาสเก่าแล้วก็ตัดต้นไม้หมด เขาเรี แล้ ยว กว่าอะไรครับ เท้าใช่ไหมรองเท้า เขาไม่ได้เรียกรองเท้าครับ อะไรครับ เขาเรียกรองเท้าเบส เฮ้ย โกทำอะไร หนูก็ทำครับอีกถ้าไม่เดี๋ยวฉัน มันกระเด็นข้ามไปฝั่งนู้นเลย เฮ้ย โดนอาม่า พี่แทนถ้าอย่างนั้นหนูจะขายของเต้นบ้านล่ะ เฮ้ยป้ามันมีบันไดอยู่ใช่ไหมป้าก็เอาบันไดมาเลยแล้วคือเราก็มาเราไม่ต้องมีตะข่ายก็ได้ให้มันหล่นลงมาเลย ไม่ได้ มันต้องมีเป็นแท่นไม้ก่อน ใช่ไหม เดี๋ยว มันแป้นบาสมันมีห่วง มันต้องมีไม้แปะด้วยไง ไอ้นั่นมีแต่ห่วงแล้วไง อันนี้เป็นบ้านล้างที่ไม่มีใครอยู่ ไหนคะ ห้องเก็บของ ห้องเก็บของ อยากไปดู ดูอะไรล่ะคะ ผีกระสือ เฮ้ย อาม่าเนี่ยนะ นักฆ่าแล้วก็อีก2 คนก็ต้องนี่ต้นนี้มีมะพร้าวไหมจุกเอามา นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะฉันกลัวจะกลัวนึกว่าเขาคกนะตอนแรกน่าไปกันหมดเลยป้าไปกันหมดเลยแมงอะไรอ่ะไม่ได้ไปเลยเขาไหนข้างบนบ้านผีกันสืออยู่เลยพี่ทอยว้ายมันพุ่งมาหาเรา แมงปีกแข็ง ใช่เหรอ เฮ้ย นั่นไงคล้ายแมงสาบนะ ว่าอะไรมันไล่เราอ่ะแล้วมันไปไหนแล้วนั่นแล้วเดี๋ยวดีมันเป็น สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เดินกลับบ้านก่อน อากาศดีมาก เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พบกับทอยแทนสตอรี่นะคะ วันนี้อยู่ที่ไหนกันอีก ทะเลครับ หลายคนเลยทะเลไหน ทะเลไหนก็ไม่รู้ด้วยอยู่ทีวีรู้ได้ไง ที่ทะเล เอาโยน อ้าวโยน เอาไป หลังจากที่ไปแข่งรูบิกมาเสร็จติดตอน13 วิ แนะนำก่อนมีใครบ้างวันนี้ วันนี้มีพี่นัชชา โอ้โห ต้องมีครับ โอเค ไป แล้วผ เรา มก็มีอีกคนนึงด้วยครับอยู่ ไหนครับ ในกระเป๋าเขามันชื่อว่า น้องกลม อืม แต่ เอาเดี๋ยว อย่าลืมนะคะ เล่น ทะเลแสงสวยมากเลย เอาพาผู้ชมไปดูที่วันนี้มีอะไรบ้าง ดูดาวดิครับดาว สวยมากเลย ทะเลกลางคืน ไป เดี๋ยวเด็กๆจะพาเที่ยวนะคะ วันนี้ทะเลภูเก็ตเป็นยังไงกลางคืน ว้าผมเจอคางคกไหนท้อง ไม่ใช่ในทางคุกมันไม่อยากโยนอันนี้ลงไปในน้ มืดอะค่ะ พี่ๆไม่เห็นเลย ำไหนกระโดดว้าอย่าเพิ่งลงเลยคุณขับได้แล้ว เปียกนะ ระวังเปียกไม่ลงน้ำ เราจับปูได้พี่หยุด นี่กลางคืนปูเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเงียบๆ ปูก็จะออกมาหาอาหาร แต่ว่าเราเสียงดังให้เสียงดัง ตอนนี้วิวกลางคืนนะครับ เงียบมาก บรรยากาศดีมาก เราเคยที่เราอยู่ทีวีเหรอ ใช่เรากำลังจะออกทีวี เย้ทีวีนัชชาก็จะได้ออกทีวี เย้เธอจะเฟมัส ทุกคนคะเราเจอขนนกไหน ๆ โอ้โห มีขนนกด้วยเหรอคะ นี่ไง หนูไม่แน่ใจนะคะว่าปูตัวเมื่อกี้ที่หนู ทุกคนผมได้อันนี้ละ ทุกคนเอาเนี่ย เย่ลูกปูเฮ้ยมันเป็นแท่
ระวังด้วยนะคะ ไม้หรือเปล่า ไม้หรือเหล็ก เลขค่ะ ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวมีสนิมหรือเปล่า โอ้เป็นเหล็กจริง ๆ ด้วย เดี๋ยวไปทิ้งค่ะโอเค เขาอาจจะเล่นไฟเย็น ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ ว่า มันจะมืดๆนะคะ ต้องถือไฟสว่างๆหน่อย ใช่ค่ะนี่ไง โอเค นี่ทุกคนคะนี่คือเวลาหนูแรนดอมอยู่ในทีวี โอเค แบบนี้แล้วก็ลากปูกับเจอปูไหมคะแม่ไม่เจอเมื่อกี้เราเหมือนเจอปูแต่ที่ติดป่าไปว้ายทุกคนตาอะไรสิคะเจออะไรด้วยเจออะไรเหรอ พี่โยนปูทิ้งไปแล้ว อ้าวเดี๋ยวไม่ได้เจอปูเลย หยอกเล่นหยอกเล่น เด็กๆไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ ครั้งก่อนไปเล่นกันที่บ้านนี้รอบนี้มาทะเล มาตอนมืดเลยค่ะ ทุกคนดูนะคะเลยตอนนี้เป็นเวลาตี 1นะคะดูดิ ซึ่ง2 ทุ่ม ตีหนึ่งเลยใครเด็กอะไร ตอนนี้ จะอยู่ตีหนึ่งนะ เขาเรียกว่าปะการัง โอ้มีปะการังด้วยนะคะ โอ้ระวังเปียกนะ ดูแม่ ไม่ลงน้ำดีกว่า เดี๋ยวเปียกไม่มีชุดเปลี่ยน นี่เธอพูดจริงใช่ไหมว่าเราฮะนี่เราพูดจริงใช่ไหมว่าเธอไม่พูด อย่าลืมบอกเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ค่ะ เดี๋ยวไปตัด ของ เดี๋ยวไปตัดต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ลงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบอก ติดตามครับ ขอบคุณครับเราก็จะพามาดูอันนี้นะคะเจ๊ครับเขาอยู่ไหนวันนี้แก้วนี่ค่ะ โอ้ แก้วอะไรเนี่ยแก้ว แก้วปฏิใช่ไหมต้องระวังนะ งานแน่โอ้งานได้ดีเลย เฮ้ยสวยจัง ทุกคนอยากเห็นไหมมีแก้วใช่ไหมนี่ทุกคนออกก่อนนี่ทำให้มันมืดทุกคนออกนี่ ติดไฟไว้ก่อน ใส่เข้ามา ไหนขอยืนนิ่ง ขอยืนนิ่งๆ4 คน เดี๋ยวทำรูปหน้าปกก่อน โอเค ยืนนิ่งๆ4 คนนะคะ เต็มหัวเลยทรายเด็กดื้อหรอกกี่โมงแล้วคะเด็ก ตี 1 ๆ ยังไม่กลับกันนี่เหรอคะ ยังเลยค่ะ แล้วเราเหนื่อยมาก ยาวกันเลยนะคะ แล้วปูหายไปไหนหมดเนี่ยคนกลับไปแล้ว คืนนี้จะนอนที่นี่กันหรือเปล่า เดี๋ยวไปนอนที่โรงแรมใช่อ้าวแล้วไม่เคย ตอนนี้นะคะ เด็กๆ เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะครับ I don't care อ้าวมึงเชื่อโอเค มันจะตัดประมาณนี้ แล้วมันจะต่อมาตรงนี้น่าจะใช่มันเทมมี่คิดว่ามันจะต่อตรงเนี้ย